พี่น้องสิพาพี่น้องไปมื้อเช้านี้แต่ว่าบ่ท่านได้เปิดกล้องแต่ก็ยกก่อนพี่น้องก็เลยอันมาเปิดนำพี่น้องอยู่นี่สิพาไปเบิ่งยกสะดุ้งมื้อเช้านี้ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องก็พอได้อยู่พอได้กินพอได้เก็บพอได้เอานี่ล่ะได้บ่หลายพี่น้องจังใดก็ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อลุ้นยกสะดุ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องไป
อีกแล้วรอดย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อมืดนะจะมองขาด
ดุ้งขาดเปื่อยมันละจับก็คือกระดุ้งเก้าขาดตัวขาดมาถึงบ้านแล้วพี่น้องถึงบ้านแล้วย่างดีได้อยู่ดาเบ้ยเฮ็ดหยังเนาะมุ่นมาแล้วเนาะหยังกระไดได้อยู่มื้อเช้านี่พี่น้องยกสะดุ้งก็พอได้กินพอได้ปิ้งได้ประมาณโลนี่แหละพี่น้องได้ประมาณโลนึงได้คักอยู่พี่น้องปลาก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพอได้ปิ้งบรรลุบรรลานพี่น้องเอ้ยเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนิสก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ่มน้องผงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม